มื่อคืนฝนตกแล้วก็ตื่นเช้ามาหน้าบ้านแมงเม่าหลายคักนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนะพ่อผมก็จะให้เอากระมังใส่น้ำนะครับแล้วก็ไปตั้งไปวางไว้ตรงใกล้ๆหลอดไฟแมงเม่ามันก็จะตกลงมาในกระมังใช่ไหมแล้วก็ตอนเช้าเราก็จะมีอาหารกินนะครับก็คือการคั่วแมงเม่าเลยแหละมันแซ่บครับมาดูใกล้ๆนี่คือภาพของแมงเม่านะครับนี่เยอะเลยเห็นไหมครับนี่นะครับเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดครับรอบนี้ก็คงไม่ได้ทานหรอกแมงเม่ากวาดพื้นนะกวาดพื้นบ้านผมก็อยู่เขาเรียกว่ากลางทุ่งนาเนาะนะครับเราก็จะได้เห็นธรรมชาติเห็นสัตว์แปลกฟ้าแมวกระโดดๆพ่อเห็นอยู่